ตอนแรกก็ไม่กล้าทำเพราะรู้สึกว่าตัวเองห่วยศิลปะแต่พอเราทำไปแบบความแอบสแตรกความมั่วของเราเนี่ยแหละมันกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งสนุกต่างคนมันต่างไปเจอสังคมใหม่ๆเราไม่ได้คัดเพื่อนคนนี้ทิ้งนะแต่ด้วยไลฟ์สไตล์มันไม่สามารถมาฟิตอินกันไม่สามารถมาเจอกันได้อะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเรามีอาร์ตที่แม่งมาเป็นตัวเชื่อมเฮ้ยเราสามารถเบลนด์อินกันได้อีกครั้งไปไอ้สัตว์ไม่ทีนะอันนี้ไม่เห็นกันแดดได้เลยกันได้อันนี้กันกว่าใช่อันนี้กันเลยข้าวอีกประมาณ15 นาทีสายอันนี้คือเจมมาทำอะไรกับปูนะก็ไม่ได้เจอมานานไงวันนี้ก็เลยมาเจอแล้วก็มาทำงานอาร์ตด้วยกันเดี๋ยวเจมให้มารับปะจะกลับเองไม่ต้องเดี๋ยวกลับเองดีกว่าวันนี้น่าจะดึกอ่ะนี่ตรงนี้แหละนี่คนขึ้นไหมตรงนี้แหละไหนนี่แล้วคือต้องแบ็กกลับไปก่อนประมาณ2 ปีที่แล้วเราได้เริ่มทำงานอาร์ตครั้งแรกเหมือนเริ่มเปิดใจให้กับศิลปะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบตอนนั้นชีวิตเราแม่งดาร์กมากด้วยความสตรั๊กเกิลอะไรหลายๆอย่างด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนจมดิ่งแล้วทีนี้ตอนนั้นเราไปอังกฤษแล้วปกติเนี่ยเราเป็นคนไม่เดินมิวเซียมอยู่แล้วทริปนั้นเป็นทริปที่เรารู้สึกว่าเราเดินมิวเซียมแล้วเราอินเราเริ่มเสพศิลปะมากขึ้นแล้วเวลาเราไปเนี่ยมันก็เจออาร์ตแบบที่เราชอบที่มันแบบมันคืออาร์ตที่มันไม่ใช่เป็นรูปแบบคนอ่ะมันคืออาร์ตอะไรก็ไม่รู้ที่ตอนแรกเราไม่รู้จักว่ามันคืออะไรจนพอเราไปหลายๆที่อ่ะเราก็ไปศึกษาสิ่งนั้นปรากฏว่ามันเรียกว่า abstract art ตอนที่เรานั่งดูงานอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างที่บางทีมันรู้สึกดีนะมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกันทีนี้พอกลับมาเราก็เลยเฮ้ยเราลองไปซื้อเฟรมมาเราลองไปซื้อสีมาบ้างดีว่ามันเป็นยังไงวะเฮ้ยcome on man เป็นไงบ้างเนี่ยสัตว์ช่วยถือกันเฮียไม่เจอมึงนานสัตว์ผมฟุงนะครับเป็นเพื่อนเจมครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินทำงานวาดรูปศิลปะอะไรพวกนี้ครับผมรู้จักกับเจมมาตั้งแต่สมัยม.ปลายครับผมเรียนม.ปลายที่ศูนย์กุหลาบวิทยาลัยก็เข้ามาตั้งแต่ม.4ก็เริ่มแบบซ่ากันเลยเอาจริงไอ้ฟุงแม่งเป็นเด็กที่เข้ามาหลังเปิดเทอมไปแล้วประมาณวีคนึงแล้วเข้ามาแม่งเสียงดังแบบคือทั้งห้องมันเหม็นหน้าแม่งอะคือพออยู่ไปเรื่อยแม่งกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งมีอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่ใช่คำว่าคลายนะแต่ว่ามันแมทช์กันผมกับเจมว่าไว้ผมกันไม่ตัดผมกางเกงก็สั้นเลยก็คือเวลาเดินด้วยกันเนี่ยเจออาจารย์ก็คือต้องวิ่งหนีกันตลอดพอเลิกเรียนปุ๊บก็ไปนั่งตรงไปวงเวียนใหญ่ถ้าไม่เล่นเกมก็คือนั่งต่อ BTS ไปสยามเพื่อไปเดินเล่นเพื่อไปทำอะไรก็ไม่รู้แบบเอาเวลาไปทิ้งที่สยามไปเรื่อยๆอะไรเหมือนเชฟเลยมาวันนี้เมนูอะไรดีผัดกะเพราราดสีนะครับผมขอผัดกะเพราสีอะคริลิกกันเอาเลยป่ะเอาดิเป็นไงบ้างในชีวิตช่วงเนี้ยดีนะเรื่อยๆว่ะทำวาดรูปในแผ่นแล้วถ้าไม่อยู่ดีมึงหยุดทำแบบสีแบบหยุดทำไลฟ์ไปเลยวะกูมาเริ่มจริงจังให้กับการวาดรูปในดิจิตอลว่ะทำ NFT พวกเนี้ยก็เลยแบบหยุดไปก่อนพอกลับมาก็ดีว่ะผมท
ทั้งศิลปะที่เป็นดิจิตอลแล้วก็ศิลปะที่เป็นของจริงครับผมก็คือตอนแรกทำศิลปะที่เป็นของจริงแล้วพอเหมือนช่วงเนี้ย NFT มันมาแรงผมก็เลยแบบทุ่มเทให้กับดิจิตอลจนเนี่ยฮะพอมาถึงตรงเนี้ยผมก็ได้กลับมาทำศิลปะที่แบบเราแบบเคยทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมสิ่งนี้แหละคือเป็นสิ่งที่แบบว่าจะลงใจเราสุดละเอาละจากบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบมันเก่งๆอะไรเงี้ยครับเวลามาเจอกันเราก็เป็นคนที่เก่งเองด้วยไงเพื่อนก็แบบดังขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยต่างคนมันต่างไปเจอสังคมใหม่ๆเราไม่ได้คัดเพื่อนคนนี้ทิ้งนะแต่ด้วยไลฟ์สไตล์มันไม่สามารถมาฟิตอินกันไม่สามารถมาเจอกันได้อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนคุยกันคนละภาษาเบาๆอ่ะจริงๆมันมีความสนิทที่แบบยังมีอยู่แหละแต่แค่แบบว่ามันถูกแบบทับเอาไว้ครับแต่สุดท้ายแล้วเจมก็ยังเหมือนเดิมนะก็จากวันนั้นมาแบบความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมความสนุกก็ยังเหมือนเดิมผมว่าแบบการที่เขาดังขึ้นไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เลยพอเรามีอาร์ตที่แม่งมาเป็นตัวเชื่อมระหว่างเรากับฟุงเฮ้ยเราสามารถเบลนด์อินกันได้อีกครั้งรู้สึกว่าอาร์ตมันเป็นตัวที่เชื่อมความเป็นเฟรนด์ชิพของเราแต่เทไม่สนิทแม่งเข้ากันได้หมดเลยอ่ะเฮ้ยไม่เนาะนี่ใช้ได้เจอมึงเหมือนกันได้แย่อะไรสันเหลี่ยมอะไรสวยดีว่ะเส้นดีดีขึ้นนี้ดีขอทำสีนี้ขอทำสีนี้นี่คือสองคนที่มันแบบมันถูกอาจารย์แบบดาวอยู่ตลอดเวลาคนหนึ่งไปแคสโฆษณาหวังว่าจะได้ทำงานในวงการบันเทิงอีกคนนึงชอบศิลปะชอบวาดรูปชอบอาร์ตตั้งแต่เด็กแต่ดันอยู่ห้องกิฟต์ก็จะเป็นสองคนที่อาจารย์แบบไม่มีทางติดหลอกอะไรอย่างเงี้ยดีไม่เท่าเพื่อนแล้วมันก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆพอผมขึ้นมหาลัยแล้วเจมก็ไปมหาลัยเหมือนกันต่างคนต่างแบบแยกย้ายกันเข้ามหาลัยกันแล้วก็หายกันไปเลยก็ไม่ได้มาเจอกันโอ้แทบไม่มีทางจะได้เจอกันเลยต่างคนก็เหมือนต่างไปเจอสังคมใหม่ไปเจอเพื่อนใหม่ก็เลยทำให้ห่างกันไปในช่วงแบบนานมากๆว้าวโอ้ทำไมมันแข็งอ่ะมันสิทธิ์แจ็คสันเขาหรอกนี่ว่าไม่ใช่แต่หลายคนอาจจะคิดว่าศิลปะมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าถึงยากมันดูยากมันมีกฎเกณฑ์มากมายซึ่งผมไม่ค่อยคิดถึงเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่คือเราแค่รู้สึกว่าอยากมีความสุขกับการทำศิลปะแล้วก็แสดงมันออกมาได้อย่างแบบซื่อสัตย์กับจิตใจของเราเองครับผมตอนแรกไม่กล้าทำเพราะรู้สึกว่าตัวเองห่วยศิลปะแต่พอเราทำปุ๊บแบบความแอบสแตรกความมั่วของเราเนี่ยแหละมันกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งสนุกก็เลยเฮ้ยฟุงมึงมาลองเล่นกับกูป่ะดีเอายังเสร็จยังหยิบขึ้นมาดิมึงงานแนวไหนเนี่ยมึงตั้งแนวไหนหรือแบบงานอาร์ตที่กูทำแล้วกูขีดทิ้งก็คือแบบงานอาร์ตกูไม่ได้ต้องแบบวาดรูปสวยเหมือนคนอื่นก็เลยแบบทำไปไม่รู้นะนี่ความคิดกูนะถูกแล้ว
แต่ไม่รู้แต่ลายเส้นกูแม่งก็ยังแบบไม่รู้อ่ะแม่งก็เป็นแค่เกรียงหมดเลยเพราะว่าแบบอีกอย่างหนึ่งคือกูไม่ค่อยกล้าแบบละเลงเป็นฟอร์มอื่นเท่าไหร่เลยเหมือนกูชอบฟอร์มนี้แล้วกูรู้สึกว่ากูสนุกกับกูใช้ฟอร์มเนี้ยที่เป็นเกรียงแบบเส้นคมแล้วกูรู้สึกว่าทุกอย่างที่กูทำในชีวิตแม่งมีความขบถอยู่กูเลยรู้สึกว่าการที่ขีดสีแดงทับเหมือนแบบขีดงานทิ้งอ่ะแม่งคือตัวตนของกูดูสตรัคเกิลอะไรบางอย่างดูมืดมนอ่ะโดยเฉพาะจุดตรงนี้นะที่แม่งแบบมีสีแดงที่แม่งเหมือนเพิ่มความเดือดลงไปในแบบคือแม่งไม่ใช่เศร้าอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเศร้าแบบ aggressive เนี่ยนะส่วนฝั่งนี้แม่งเหมือนจะเป็นสีสันชีวิตที่แบบพอมึงเลือกโทนพาสเทลแม่งเหมือนแบบแหกขบถอะไรสักอย่างใช่ฝั่งนี้แม่งก็เป็นเหมือนสดใสที่ก็ aggressive อยู่หรืออะไรเราเคยมีเรื่องเศร้าอะไรในจิตใจอยู่แล้วมีทุกคนมีความเจ็บปวดไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันจะคอยแบบอยู่ข้างในใจเราแล้วแบบมันจะมีอารมณ์แวบนึงที่เราแบบอยากทำศิลปะขึ้นมาทำรูปออกมาเพื่อที่จะแบบเป็นความรู้สึกนี้เก็บไว้พอเวลาได้ทำอ่ะไอ้ความเจ็บปวดมันก็จะค่อยๆแบบหายไปเองครับจังหวะที่แบบสีมันถูกปาดไปจังหวะที่มือเราเปื้อนสีจังหวะที่เราได้ป้ายแบบที่เราไม่ต้องคิดอะมันเหมือนเราได้ระบายได้ปลดปล่อยได้ความรู้สึกที่แม่งไม่ต้องเก็บความเครียดไว้กับตัวเองผ่านศิลปะเรามองงานเราปล่อยมันไหลไปแล้วไอ้จังหวะที่เราทำสมมติงานนึงเราทำชั่วโมงนึงมันเป็นชั่วโมงนึงที่เราได้ออฟจากความเครียดทั้งหมดที่เรามีในหัวมาอยู่กับสิ่งนี้เอาจริงตอนทำโคลาเฟมันมีความคิดเยอะมันมีความแบบเราจะคิดว่าเราอยากได้เป็นลายเส้นแบบนี้มีภาพในหัวก่อนมันก็จะยังติดอยู่ในกรอบอะไรเบาๆมึงวาดวงกลมเป็นฮะได้งั้นมึงวาดได้ปะเอาวงกลมกลางไหมสีขาวคือจะเป็นงานที่พอเราเบสสีดำปุ๊บเติมวงกลมขาวแม่งแทนกูกับมึงที่เราจะมาทำงานนี้ด้วยกันแล้วก็สาดสีแทนความเหี้ยของชีวิตที่เราเจอได้เอาวะได้คือให้ตอนแรกเราแบบลงความแบบเจ็บปวดอะไรที่อะไรแบบใส่ไปในนี้ให้แม่งทั้งหมดเลยแต่สุดท้ายปิดท้ายด้วยการกลบสีเข้าไปใช่ต้องเปลี่ยนคำว่าฝักทิ้งถึงมันต้องเป็น kiss you 25 kiss แม่งเลยไอ้สัตว์ไม่ทีนะอย่างนี้แหละไอ้ได้แล้วฟินิชแล้วฟินิชละอันนี้ฟินิชจริงพอได้มาทำที่เป็นงานคอลแลบกับไอ้ฟุ้งจังหวะที่มันได้สาดสีแม่งคือ abstract ของจริงที่แบบแม่งคือ feeling ล้วนๆที่แบบเราอยากปลดปล่อยออกไปคือมันไม่ต้องมีอะไรในหัวเลยมันคือแบบฟากสาดสีหยิบสีที่ชอบอยากทำอะไรทำสาดหมดเลยคืออย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกๆผมก็แบบมีความรู้สึกเก่งกับเจมอะไรเงี้ยแต่แบบพอเวลาได้มาลงในเฟรมเดียวกันเหมือนเราแม่งแบบยำความแบบความมันความสนุกแต่ก่อนที่เราแม่งเคยมีแบบแล้วไอ้ความรู้สึกนั้นแม่งแบบกลับมาในตอนที่ผมได้มาสาดสีกับเจมเนี่ยฮะคือรู้สึกว่าพอยิ่งมีเพื่อนแล้วยิ่งแบบเป็นคนที่แบบพยายามแหกกรอบด้วยกันทั้งคู่พอแม่งยิ่งอยู่2คนแม่งกลายเป็นว่ามันกล้ายิ่งกว่าเดิมเหมือนมีเพื่อนพร้อมที่จะบ้าไปด้วยกันพอได้กลับมาทำกับเจมใช่ไหมครับก็โหรีเฟกเยอะมากเลยฮะมองเห็นตัวเองจากอดีตแต่ก่อนอย่างเช่นก่อนปีใหม่ผมก็เพิ่งแบบไปเกิดอุบัติเหตุมาโดนรถชนนะฮะก็ไหปลาร้าหักก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียความมั่นใจเหมือนกันว่าแบบเราแบบ
จะกลับมาเพ้นได้ไหมเราแม่งกลัวมากๆนี่แหละมันเป็นความแบบที่อยู่ในใจเราอะลึกๆแต่พอแบบเราได้มาจับเกียงได้มาจับคู่กันจริงๆแล้วได้มาสาดสีได้แบบมาทำกับเจมแบบสิ่งพวกนั้นแม่งหายไปเลย เหมือนสมัยเรียนเหมือนกันนะตุกจริง เฮ้ยเหมือนจะเจอว่ะสุดมากนี่ตึกยาว forever เราเรียนห้องไหนวะ ไอ้เนี่ยนี่ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่เลยไปอีก นี่ เลยไปอีก ว่าไม่อีกเหรอ แถวนี้ประมาณนี้ แถวนี้ รู้สึกว่า vibe ตอนอยู่กับฟุงอะตอนม.ปลายเป็นยังไงวันนี้ก็เหมือนเดิมรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันยังมันเหมือนเดิมโอ้โหคิดถึงเหลือเกินยิ่งรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นอะไอ้คำว่าเพื่อนสนิทอะน้อยลงตลอดคือพอยิ่งโตขึ้นคนมันได้เจอตัวเองมากขึ้นอะมันเหมือนแบบมหาลัยปุ๊บแล้วเจอทางแยกเรียนจบอีกเจอทางแยกอีกอะมันกลายเป็นว่ามันห่างกันไปเรื่อยๆโดยที่แบบโอเคที่จริงเรายังรู้สึกดีรู้สึกสนิทกันเหมือนเดิมแต่พอโตไปมากขึ้นคุยกันคนละภาษามากขึ้นมันกลายเป็นว่าเฮ้ยบางอย่างเราไม่สามารถคอนเนคกันได้ไทมิ่งมันทำให้เพื่อนเราน้อยลงคัดเพื่อนไปแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ติดกับตรงนั้นเรารู้สึกว่าการมีเพื่อนน้อยแต่ 100% แม่งพอแล้วอะไอ้โหยังฟิลยังมูดฟิลดีจัดเรียกว่าเจมเคยแบบมาถามผมครั้งหนึ่งในเรื่องของแบบเส้นทางชีวิตของเจมแบบว่าเราจะเลือกในทางไหนดีระหว่างความชอบแบบมาทำเองกับสิ่งที่แบบคนอื่นอยากให้เป็นอะไรเงี้ยครับแน่นอนว่าผมให้เจมเลือกเกี่ยวกับความชอบสิ่งที่ตัวเองชอบตอนม.5 จำได้เลยก็จะเป็นแบบเด็กหลังห้องกับกลุ่ม2 คนที่แบบแล้วก็จะเป็น2 คนข้างหลังที่อาจารย์จะบอกว่าแบบเนี่ยเธอทำตัวอย่างเงี้ยเธอแบบไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกเป็นเด็กไปขอบแล้วพอวันนี้คือพอเราแบบเราเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเราไม่หยุดกับมันวันนี้ทุกอย่างมันเห็นว่าแบบเฮ้ยคือถ้ามึงไม่หยุดแม่งมีทางของมันจริงๆแล้ววันที่เราเห็นงานฟุงแล้วเห็นวันนี้ที่มันแบบมีงานอาร์ตต่อให้มันจะสตรักเกิลอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายงานแม่งพิสูจน์แล้วเรารู้สึกว่าเราพราวกับมันมากสิ่งที่ผมอยากจะฝากเจมไว้ว่าเดินตามความฝันของตัวเองครับผมไปให้สุดเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนผมเก่งมากๆโคตรเก่งเลยแบบเอาจริงคนอะไรแม่งทำได้แบบหลายๆอย่างก็อยากให้เขาแบบไปให้สุดทางของเขาได้เลย